ความจริงแล้วผมไม่เชื่อเรื่องการแต่งงานนะครับผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วก็ไม่ใช่เครื่องการันตีว่าเราจะมีความสุขตลอดไปผมว่าอยู่กันไปอย่างนี้ก็ดีอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็แยกกันไปไม่ต้องมีภาระผูกพันแล้วทำไมถึงคิดว่าการแต่งงานถึงเป็นภาระล่ะเพราะผมคิดว่ามันคือเครื่องที่การันตีว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทุกอย่างมีเวลาของมันเราเจอกันเรารักกันเราอยู่ด้วยกันแล้วก็จากกันไปอยู่ที่ว่าจะจากกันเป็นหรือจากกันตาย